แล้วเราเล่นดนตรีมาถึงตอนนี้มันเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จยังครับสำเร็จยังอ่ะพี่สำเร็จอะไรสำเร็จยังอ่ะพี่ยิงมาอย่างนี้สำเร็จยังอ่ะมันขึ้นอยู่กับตั้งนิยามเราความสำเร็จของมันคืออะไรเลยไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยคือสำเร็จปะวะแต่คือมันไม่คือทุกวันเนี่ยไม่ว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะแม่งผ่านไปแล้วเว้ยเราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วเว้ยต่อให้แม่งสำเร็จแม่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันเนี้ยเพราะวันนี้เราพังใหม่ก็ได้เว้ยจริงๆผมชอบมีครั้งตอนที่เราเล่นคอนเสิร์ตใหญ่เล่นด้วยหัวใจเสมอมาเหมือนเราสุดท้ายเราก็ไปฉลองแค่ร้านข้าวต้มข้างหน้าอิมแพคเองแต่แค่รู้สึกว่าก็เท่านั้นนะพี่จำวันที่เคยไปเล่นที่จังหวัดหนึ่งที่เป็นวันนั้นที่เราต้องที่เขามาบ่นพูดแบบไม่ชอบเราเล่นเลยเล่นห่วยมากเลยไม่น่าเชื่อว่าเป็นวงมืออาชีพอ๋อแต่ตอนนั้นแม่งอารมณ์เยอะนะเว้ยพี่ก็มีเหตุการณ์ผมจำได้จังหวัดอะไรที่อีสานมั้งที่มีเหมือนเดินมาแล้วก็ว่าคุณชาวหรือเรียกพี่ว่าพี่บอกว่ากีตาร์ซาวไม่ค่อยดีนะอะไรสักอย่างคุณนั่นแหละจำได้เวลาเราไปทัวร์หรือว่าอะไรเวลาเราเล่นเสร็จแล้วเราเจอเรื่องแบบเนี้ยพี่จะเป็นฉากหน้าที่แม่งโดนเรื่องพวกนี้เยอะมากว่าคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเวลาเราเล่นอยู่ข้างบนมันต้องเก็บความรู้สึกขนาดไหนมีแต่พอว่าตอนนี้มันเหมือนบาลานซ์ได้ด่าก็ไม่ค่อยรู้สึกชมก็เฉยๆละคือไม่มีใครชอบหรอกให้คนรู้ว่าไม่เก่งยิ่งไม่เก่งแล้วป่วยมันยิ่งไปกันใหญ่เว้ยแล้วความโชคดีคือทัวร์ไม่หยุดเลย11 ปี12 ปีผ่านไปทัวร์ไม่หยุดเลยเพราะงั้นแบบจริงๆแล้วห้ามป่วยห้ามตายก็ต้องป่วยไงเราจะไปฝืนได้ยังไงมึงไม่เคยป่วยนี่หว่าใช่พี่ร่างกายไม่เคยป่วยทำไมแข็งแรงไงไม่รู้ก็ของโอใช่ไหมจะมีเรื่องที่เวลาขึ้นไปแล้วเหมือนเสียงไม่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยจนทุกวันนี้แม่งไม่มีเหตุผลชัดเจนเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะนี่กูเกรงใจพวกมึงชิบหายนะไม่รู้สึกตลอดเลยว่าวงเล่นดีแค่ไหนนะลองเฮี้ยมันก็พากันเฮี้ยหมดอ่ะไม่รู้สึกขอโทษจนไม่รู้จะแบบแต่พูดไปก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากขอโทษไม่ที่ไม่พูดอ่ะหลายปีที่ผ่านมาไม่พูดรู้สึกว่าพูดไปก็หมายความกดดันไปใส่ก็เลยไม่พูดอะไรเลยดีกว่าแต่แบบฉันไม่กลับบ้านก่อนหมอร้องไห้จริงๆนะเว้ยทุเรศอ่ะร้องไม่ได้เลยอ่ะเสียงไม่ออกจากคอเลยอ่ะกูเองอะไรเงี้ยหรือว่าในวงกูไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบที่มึงป่วยหรืออะไรเงี้ยมันเป็นแบบเป็นความผิดหรืออะไรเพราะว่าถ้าเทียบกันอ่ะมันคืออย่างเรากูเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยอุปกรณ์ดนตรีคือกีตาร์แต่อุปกรณ์มันคือร่างกายฉะนั้นมันทุกอย่างมันต้องมีการสึกหรอเว้ยเราเข้าใจได้ในเรื่องนี้การใช้งานหรืออะไรเงี้ยมีครั้งหนึ่งอะกูไม่รู้เคยเล่าให้ฟังว่ากูแบบอยากลดงานลงและเนี่ยไม่อยากลดมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ห้ามลดทะเลาะกันชิบหายกูแม่งแบบมึงแม่งไม่เห็นกูเป็นคนอะหลิบมึงแม่งทำมากูอย่างนี้ได้ยังไงตอนนั้นแม่งคิดไปคิดมาแล้วแม่งรู้สึกมันเหมือนแม่งคือเหมือนมึงก็ไม่เก็ตว่ากูป่วยอะไม่คิดไงจนมาตอนหลังแล้วมันรู้สึกว่าว่ะแม่งไม่ได้ว่ะแม่งมัน go as a team มันเรื่องพวกนี้มันก็ไปด้วยกันนะในตอนนี้มาคิดก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบกูน้อยใจอะไรนักหนาวะกูแค่บอกคุณตรงๆป่วยจริงๆแค่จบแต่แบบนี้มันคือจบไม่เข้าใจก็จนถึงมาเข้าใจเองเพราะตอนที่มาเป็นกันเองเนี่ยมึงแม่งน่าสงสารนี่เป็นอะไรผมหูดับหูแม่งฝั่งเนี้ยแม่งได้ยินเสียงแบบเนี่ยเป็นมา3 ปี4 ปีแล้วมันก็ต้องทนอยู่กับมันไหนว่าทำอัลบั้มนี้แม่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับชะตาอยู่แล้วว่าเคยมีคนเอาไพ่มาให้ดูแล้วแบบว่าดูนิสัยตรงกับไพ่ปะก็เคยนะเนี่ยมึงเลย The Sun คนที่แบบเป็นโพสิทีฟของวงอ่ะฟิลิปเป็นคนที่ค่อนข้างพูดค่อนข้างแบบเปิดเผยค่อนข้างแบบถามนู่นถามนี่เหมือนแบบกล้าที่จะคุยในอายุที่มันใกล้กันในมั้งผมกับฟิลิปห่างกันแบบปีเดียวอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันได้เฮฮาด้วยกันได้สวัสดีครับพวกเราค็อกเทลนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เมลเบิร์นที่
ยสารภาพบาปไหม สารภาพบาปไม่เคย จะเอาฮาหรือว่าเรื่องจริง ไม่เอาหาย เนี่ยมึงเลย เฮอร์มิต อันนี้คืออะไรอะคือ คือเลือกเพราะเคราใช่ไหม หน้าเหมือนมึงแทนแหละคนสันโดษนะครับ แต่เขาเป็นคนเงียบๆพี่ชาว น่าจะช่วง18 19ช่วงม5ม6อะครับตอนนั้นเรารู้สึกว่าถ้าช่วงนั้นผมคิดว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองประมาณหนึ่งด้วยโลกที่เราอยู่มันแคบด้วยแหละตอนนั้น แต่พอได้มาเห็นความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้โลกที่เราเคยอยู่เนี่ยมันเล็กนิดเดียวเองมันที่ระดับพันอะมันเทียบกับระดับหมื่นระดับแสนอะคนที่เขาเห็นเราหรือว่าฟังอะมันเทียบกันไม่ได้เลยเราก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเล็กลงก็เลยทำให้เราคิดเยอะขึ้นแล้วก็พูดน้อยลงพอมันคิดเยอะขึ้นพูดน้อยลงเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเราแทบจะไม่พูดเลย มันจะกลายเป็นอย่างนั้นแล้วก็เกิดพื้นที่เซฟโซนของเราขึ้นมาว่าเราสามารถทำงานได้สบายใจขึ้นตรงนี้ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ทำงานได้ดีในที่เมื่ออยู่ในเซฟโซนซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยดีมั้งคิดว่า อะไรเนี่ย ว่าปาร์คน่าจะเป็นแบบนี่ได้ไหวไหม temperance temperance นั่นคือคนที่แบบอยู่เพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้คนรอบๆอ่ะแบบ เหมือนเป็นกาวเชื่อมระหว่าง อะไรอย่างนั้นน่ะ ปาร์คมันแบบง่ายมากที่สุดอีซี่ที่สุดในโลกอะเป็นมนุษย์สายพันธุ์ง่ายที่สุดในโลกที่โลกนี้จะมีอยู่นะ ปาร์คเป็นคนที่แบบได้ครับพี่ถูกครับพี่ดีครับพี่ ง่ายจนผมบอกว่าปาร์ค ไอ้ปาร์คมึงอย่างนี้ตลอดไม่ได้นะ ผมเป็นคนเชียร์อัพคนมั้งมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ามันประนีประนอมกันในใจได้ อันนี้มุมจากมุมผมนะครับ แล้วของมึงเอง รู้เลยว่ะ แมจิกเชียนแปลว่า นักมายากลนี่ หรือโดยใน โดยนัยยะคือผู้เสกสรรผู้สรรสร้างเนี้ยพลิกแพลงผู้ เล่นแร่แปรธาตุผสมผสาน คนจริง ๆ ความหมายไพ่นี่คือคนที่ทำได้หลายอย่างเว้ย พี่โอมสำหรับผมนะ เสมอมาเลยผมมองว่าพี่โอมเขาเป็นคนที่เป็นผู้นำพี่โอมมีภาวะผู้นำสูงมาก ผมมองมันในคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรในสายตาผมก็คือผู้นำ แล้วก็ผมชื่นชมในความสามารถพี่โอมค็อกเทลขับเคลื่อนมาได้ถึงทุกวันนี้หลักๆผมมองว่าพี่โอมคือหัวใจหลักในการขับเคลื่อนมาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ย สำหรับผมอะเขาเป็นพี่อะจะให้มองไงผมไม่ได้เคยมองเขาเป็นอย่างอื่นเลย ต่างคนมีชะตาของตัวเองอะแต่ชะตาที่มันทับซ้อนกันแล้วมันทำให้มันทำงานอะยากแบบเราเป็นวงดนตรีที่แบบมีเรื่องกันน้อยอะทะเลาะกันก็น้อยทะเลาะแหละแต่ทะเลาะน้อยป่าวะ โอ้ก็มีเยอะเคยท้ากูต่อยด้วยจำได้ปะ เคยทะเลาะกันถึงขั้นว่าจะต่อยกันก็มีโอ้มันท้าต่อยเลยนะบอกเฮ้ยงั้นมึงมาต่อยกูเลยมา ก็มันเคยทุกแบบ พี่ แห ก็ ละ เคยท้าผมต่อยเหมือนกัน เออ ถ้ามึงทำอย่างนี้มึงก็ต่อยกับกูเลย ต่อยกูได้นะถ้าพี่อารมณ์ร้อนอย่างนี้มา มันก็ต้องมาคุยกันหน่อย ผมเคยท้าพี่โอมต่อยเลย ผมเมา กูจะต่อยมึงตอนเนี้ย สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะมีคนที่ใจเย็นก่อนเสมอไม่ว่าผมหรือเขาหรืออะไรเงี้ยมันจะสลับกันมันไม่ได้มีใครแบบต้องเป็นฝ่ายยอม ใจพยายามจะปรับอารมณ์มันแล้วตอนนั้นเป็นครั้งเดียวที่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแบบไปทะเลาะกันทำไมอะไรเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นอย่างรวดเร็วเลยคือเราก็มานั่งคุยกันแล้วก็ขอโทษกัน 10 ปีที่ผ่านมาเหมือนมันคือในมิติของการทำงานอะตรงเนี้ยคือมิติเดียวในชีวิตเราเลยอะจะบอกว่ามันสำคัญไม่สำคัญอันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นคำตอบได้ครับมันอยู่กับเรามาตลอดอะ มันเหมือนชีวิตที่ผ่านมาเปิดมาเป็น10 ปีเนี่ยผมจะถ้าพูดถึงเรื่องชีวิตหลักๆมันก็จะเส้นชีวิตนะมันก็จะเหมือนจะผูกไว้กับค็อกเทลตลอดเราจะตั้งอันนี้เป็นหลักก่อนว่าอะไรที่มันไม่ขัดกันเนี่ยมันก็เลยคิดยากเหมือนกันว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องอันเนี้ยแกนนี้ไม่อยู่แล้วเราจะทำไงมันไม่ได้ผูกกันเฉพาะดนตรีตรงนี้แต่ตอนเนี้ยพอมันเกินระยะเวลาที่มัน
เกือบครึ่งชีวิตแล้วอ่ะมันไม่ได้สำคัญเฉพาะดนตรีละ มันเป็นพื้นที่ที่ทั้งดีไม่ดี ทั้งสุขและทุกข์มันรวมทุกอย่างหมดเลยอ่ะผมตอบไม่ได้ผมไม่อยากกลับไปพูดว่าถ้าไม่มีค็อกเทลจะไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือชีวิต แม่งค็อกเทลมันกลายเป็นโลกทั้งใบของเราไปแล้วอะ เกินครึ่งชีวิตอ่ะ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วเราก็มีบางสิ่งที่คงจะแบบมันอยู่ในโลกใบเดียวกันได้อะสักวันหนึ่งกูหวังได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งแบบอัลบั้มเนี้ยมันเป็นอีกอัลบั้มนึงที่ผ่านไปเหมือนทุกยุคที่ผ่านมาทุกครั้งเราทำอัลบั้มเราก็จะมานั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรกับมันมาถึงอัลบั้มเนี้ยก็ไม่รู้มันจะมีอัลบั้มหน้าหรือเปล่ามันทุกอย่างเริ่มต้นก็ต้องจบแต่กูก็หวังว่าแบบหลังจากทุกอย่างมันจบสิ้นลงไปอ่ะเราคงไม่ได้จบกันอ่ะ ไม่ว่าเลยถ้ามึงจะตัดสินใจอะไรยังไงก็อย่าทิ้งกูแล้วกัน เราคงจะมีโอกาสแบบมันนั่งคุยกันแล้วยังหัวเราะกับมันได้บ้าง ถ้าไม่มีค็อกเทลผมก็ยังมองไม่ออกว่าผมจะเข้ามายืนตรงนี้ได้ยังไงอะพี่ผมอาจจะไม่ได้เจอแฟนคนนี้อาจจะไปอยู่อีกสังคมนึงแล้วอาจจะไปเป็นอีกแบบนึงอาจจะไม่ได้มีกิจการเล็กๆของตัวเองวันนี้ มันน่าจะมีคำนี้คำใหญ่ๆสักคำหนึ่งขมวดทั้งหมดว่าแบบที่ผ่านมาเราบางทีถ้ามันมีผิดพลาดอะไรบ้างนะอยากจะพูดประโยคนี้มากกว่าขอบคุณเพราะมันเป็นเรื่องที่มันไม่เคยพูดมาก่อนผมคิดว่ามันน่าจะมีความหมายของไพ่ที่มันเป็นตัวแทนของวงได้นะ กูว่าใบนี้ได้ เรามาพิสูจน์เราเล่นให้คนจดจำเราเล่นให้คนจดจำเราเล่นให้คนจดจำ2 3 1 1 2 3 ค็อกเทลค่ะเลิฟ มาจากหนองคายครับมาดูพี่โอมครับรู้สึกปลื้มมากครับผมครับคุ้มครับ เดี๋ยวเจอกัน ย้อนแสงพัง ได้มั้ง